คือปลาอะไร ปลาไหลปลาไหลปลาไหล ปลาไหลทะเลหรือไฟฟ้า ปลาไหลทะเล ปลาที่อยู่ในตัวนี้ สลีป เอาแล้วปลาไหลไฟฟ้าอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้ निष्का तू बसणार नाहीस कदाचित त्यावरเจออะไรอะไรนับบอกชื่อบอกยัน ปลาตัวนั้นใหญ่สุดเลย ใหญ่มากเลย ใช่มันเป็นปลาชักชักป้าป้าเนี่ยมันมีเนี่ยอันนี้ตัวเล็กเหรออันนี้ตัวเล็ก เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในไปดู เอาตัวพี่ไปดูข้างในไป เนี่ยโทฟี่จะมาโผล่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเข้าไปมาเขาไปหรือเปล่าเอาอย่าถอยมา ตกใจ เบบี अरे लाईन सगळे भरपूर जाऊ เข้าไปไป सगळे म्हणजे असंป้าป้า सो वाय दे आर ऑल मुरी ไปเลยเข้าไปเร็ว มาทัวร์กับปลา पर्सनल डेलिगेट नाही oh it doesn't move it's an ambush predator so it will just stay there आणि मग जेव्हा อายุเข้าไปลูก มันเต็มแล้ว बूम करून तो जाणार आणि पकडणार ते पण मी खाना नाही तो सगळ्यात मोठा असतो हो मला वेगळ्या स्पीशीज आहेโทฟี่อยู่บ้านเราไม่มีตัวใหญ่อย่างนี้นะเราไปดูมาแล้วตัวจิ๋วเดียวโทฟี่เหมือนนี้ว่ามันตายแล้วเนี่ยดูมันห้อยหัวแล้วเนี่ยหางมันอยู่นี่เห็นไหมไม่คือชีในปากเขาไม่ขยับเห็นไหมนี่มันไปแล้วเนี่ย เนี่ยแก้มมันก็ขยับ अरे थांब रे जरा แต่ थांब ปากมันไม่ขยับเป็นตัวอื่นเลยเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตัวนั้นก็ตายเหมือนกันนะโซฟิกอันนั้นเขาจะใช้มันอ้าปาก She's coming